นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งการ reaction นะผมวันนี้อยู่กับพี่แฮมนะครับกับการซีรีส์ตอนจบนะครับผม4 minutes นั่นเอง South Real Version เรื่องราวที่เราจะได้ดูต่อจากนี้คือตอนจบนะครับเดี๋ยวดูซิว่าเรื่องที่มันร้อยเรียงมาตลอด7 EP เนี่ยมันมีความเป็นก้อนๆนะครับผมมีความเป็นแบบเล่าเรื่องในแต่ละมุมมองในแต่ละตัวของเกรซบ้างในตัวของไทม์บ้างในอดีตบ้างนะครับผมในบ้านของตัวต้นกล้าบ้างมันแบบโหเล่าหลายๆมุมอะครับผมทีนี้มาดูด้วย EP 8เนี่ยตอนจบเขาจะขมวดทุกอย่าง7 ตอนให้เราดูมาเป็นรูปแบบไหนกันแน่แต่ก่อนอื่นเลยขอบคุณก่อนนะครับผมทางวิวนะครับผมแล้วก็ทาง Beyond Cloud ที่อนุญาตให้ reaction ได้นะครับไปดูกันดีกว่าครับกับตอนจบนะครับผม4 minutes Southern Version EP นี้น่าจะตัดยากมากเลยเพราะว่าน่าจะเป็นเนื้อเน้นๆนะครับผมเดี๋ยวพี่จะตัดให้มันเข้าใจแหละภายในประมาณแบบ 50% เนื้อหาที่เขากำหนดไว้นะฮะโอเคไปดูกันดีกว่าครับผมกับตอนจบครับ4 minutes ไปเลยก้อนเนื้อมีความนิ่มนะครับกดไม่เจ็บแล้วก็มีขนาดเล็กด้วยทำให้คิดถึงมะเร็งน้อยครับแต่ยังไงหมอจะส่งชิ้นเนื้อตรวจเพื่อยืนยันอยู่ดีครับก็ยังชั่วหน่อยพอดีเมื่อเดือนที่แล้วสามีป้าเสียเพราะมะเร็งป้าก็เลยกลัวเสียใจด้วยนะครับเข้าใจได้เลยครับว่าทำไมคุณสุนทรีถึงกังวลพอได้ไปดู Final EP ในโรงใหญ่นะมันดีมากเลยนะเพราะว่าแบบขอบคุณค่ะหมอหมอใจดีมากๆเลยค่ะภาพมันเหมาะกับการอยู่ในโรงมากคุณภาพภาพมันดีมากเดี๋ยวคุณสุนทรีเอาใบนี้ไปยื่นที่พยาบาลหน้าห้องนะครับแล้วก็รอรับใบนัดผ่าตัดได้เลยครับขอบคุณหมอมากๆค่ะนี่น่าเป็น4 นาทีของไทม์ที่ย้อนกลับมาแล้วก็เลือกที่จะไม่อ่านไดอารี่เป็นคุณหมอใจดีไม่แค้นใครคนไข้คนต่อไปเชิญครับเย็นแล้วคนไข้หมดหรือยังถามพี่ขอคุยด้วยแป๊บหนึ่งสิป
ตอนมีความแค้นคือไม่อยากเป็นอะไรเลย อยากจะไปหาเงินอยากจะล้าง ตก แค้ ล น งครับอาจารย์ ผมจะเป็นอาจารย์ที่นี่ต่อครับ อืม ดีเลย งั้นเดี๋ยวพี่จะไปบอกหัวหน้าภาควิชาเขาให้นะว่าทำตกลง ระหว่างนี้ก็คิดหัวข้อวิจัยไปได้เลยนะ ใน4 นาทีอะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะ ขอโทษนะช่วงนี้ไม่ค่อยได้มาเจอเลยอะ ก็เข้าใจได้ทำเป็นเดนสันแล้วนี่ก็คงจะยุ่ง เนี่ยก็เลิกกันอยู่ดี นัดเราขอบคุณมากนะ ที่ช่วยดูเรื่องประวัติให้ยายเรามาตลอดเลย แล้วก็ ขอโทษที่ไม่ค่อยได้ดูแลด้วย เรายอมรับว่าหลังๆมานี้เรารู้สึกกับนัดไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วอะ ๆ จริง ๆ เรารู้มาตั้งนานแล้วแหละ แต่ก็ขอบคุณนะ ที่มาบอกเราตรง ขอบคุณมากนะ ๆ ยินดีมาก คุณหมอดีเด่น คุณธรรมจริยธรรมปี 67 เธอชอบเขาแล้วแหละ พี่ครับหมอทำมินตรวจอยู่ที่นี่หรือเปล่า ใช่ค่ะ ผมขอตรวจกับเขาได้ไหม ถ้าไม่ได้ทำนัดไว้ต้องรอหน่อยนะคะ คิวคุณหมอยาวค่ะ ไม่เป็นไรครับ รอได้ ถ้างั้นนั่งรอตรงนั้นก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่ดูให้ค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ตอนแรกอะเราก็คิดว่าเขาจะจำกันได้ว่าเคยเป็นเพื่อนเล่นกันตอนเด็กๆ เปล่าอีเกรซเป็นบ้าผู้ชาย คนต่อไปเชิญครับ เห็นคนหล่อ ก็เลยจะกลับมา หมอครับ หมอก็ชอบเหมือนกันแหละ คุณพัชรวิทย์ศรีวัฒน์สมบัติใช่ไหมครับ ครับผม วันนี้เป็นอะไรมาครับ ปวดท้องแล้วก็นอนไม่หลับครับ ปวดมากี่วันแล้วครับ เป็นมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแต่เป็นหนักขึ้นเมื่อวานนี้ครับ มีกินข้าวไม่ตรงเวลาหรือว่ามีอาการเครียดอะไรบ้างไหมครับ ก็มีบ้างครับ ยิ้มและน่ารัก ที่ เล เตีย ย งตรวจได้เลยครับ รบกวนเปิดเสื้อให้หมอหน่อยนะครับ ไม่ต้องถอดขนาดนั้นก็ได้ครับ แค่เปิดเสื้อเฉยๆก็พอนอนได้เลยครับ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว เชิญนั่งที่โต๊ะเลยครับ สไตล์หมอนะรัฐบาลแต่หมอคนอื่นก็ตัวแบบนี้แหละ แค่นี้แหละ มันดูออกเป็นโรคกระเพาะ เดี๋ยวหมอสั่งยาลดกรดให้นะครับ แล้วก็ช่วงนี้งดอาหารรสจัดแล้วก็ทานอาหารให้ตรงเวลา ถ้าเกิดว่า2 อาทิตย์ยังไม่ดีขึ้น แนะนำให้กลับมาตรวจใหม่นะครับ ได้ครับ ยื่นใบนี้ที่พยาบาลหน้าห้องได้เลยครับ อันนี้เราเสร็จแล้วเหรอครับ เสร็จแล้วครับ โอเคครับ เธอลูกเธอบ้าผู้ชายอ่ะ เนี่ย อ่อยเขาอีก 11:03 คุณยังติดอยู่ในลูปของเวลา โอเค งั้นผมขอไปกินข้าวก่อนนะครับ ตอนบ่ายผมมีเข้า OR ได้ค่ะหมอ ก็แสดงว่าหมอมานั่งอายุรกรรมด้วยสิ มีเช็คทั่วไปด้วยอะเมื่อวานเนี่ย งงเหมือนกันนะ อันนี้ใครมีความรู้หมอบอกที หรือว่าแบบพวกอินเทอร์ไม่ใช่อินเทอร์แล้วสิ หมอเรสแล้วเนี่ย เย็นนี้คุณหมอว่างไหม มือ อุ้ยน่ารัก อยู่คนเดียวก็นั่งเองได้นะ เมื่อยไหมครับผม
นวดได้ไหม เปิดนะมีไหม ไม่ปะ เจ๊ไม่ได้เมยทำไมอยากให้นวดมากกว่าฝีมือยังเหมือนเดิมเลยลูกแต่มือไม่แข็งไป ไม่ใช้ได้ใช้ได้ เล่ ระวัง กระเด็นจริงยี่เหรอเฮ้ย หิวไหม อะไรกินไป หิวแล้วเหรอ ไข่ครีมกันแดดก็ยังได้อะเดี๋ยวโอ้ยละมุนอย่าดมมาโอ้ยกว่าจะให้อะไรหวานๆกับคนดูก็คือ EP 8 จ้ะ ทุกเรื่องราวที่ผ่าน ทุกค่ำคืนผ่านไป วนแบบนี้เรื่อยไป ไม่มีคุณค่าอะไร เพลงแค่เธอนะครับ เมื่อมีเธอเข้ามา ฉันก็เริ่มเข้าใจ เวลาที่ผ่านมา เพื่อรอเจอเธอฉัน เหมาะกับเพลงแค่เธอมากๆอ่ะ หากคืนนี้เรามองตาอย่างนี้นานเรื่อยไป หากวัน เสียงพี่เจนนะครับ เรายังคงจับมือกันเรื่ โอ้ อย ย ไป หวานมาก ถ้าโลกทำไมมันดับสลายลงก็คงไม่เป็นไร โอ้ยดีจัดแบบจุกๆ ในโลกที่เขาวางความ ไม่อยากไปเข้าเวร ความ เลย แค้นลงกลายเป็นความหวานแทน ง่ายจะตาย จะเป็นแฟนหมอเข้าใจงานหมอหน่อยสิ ล้อเล่นน่ะมันต้องดุเลยไปเข้าห้องน้ำก่อนนะพี่ ชอบจังหวะนี้มากเลยอะ ไอ้ทาม เด่น กลับออกมาได้แล้ว นั่นมันไม่ใช่ความจริง ถ้ามึงออกมาไม่ได้มึงจะตาย อย่าปล่อยให้เวลาครบ4 นาทีเด็ดขาด ไม่ใช่ความจริงนั่นเหรอ ไอ้ทามมึงได้ยินกูไหมเนี่ยไอ้ทาม เกรดเกรดเกรด ยังไม่อยากออก เกรดเกรดได้ยินพี่ไหมเกรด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 ได้ยินพี่ไหมเกรดเกรดออกมาได้แล้วเกรดเกรดออกมาได้แล้วเกรดเกรดเกรดออกมาได้แล้วเกรด อันนี้คือเกรทที่โยนยิงอยู่กับคุณแม่ ในภาพ4 นาทีของเขาเหมือนกัน เพราะความเป็นจริงคือเขาโดนต้นกล้ายิง เกรดรีบออกมาลงเกรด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  เขาบอกจะฟื้นได้ต้องมีเสียงเรียกจากคนรักถูกไหมแต่อันเนี้ยไม่ได้ไปเรียกกันต่อหน้านะเพราะอยู่ในโรงพยาบาลแต่คือเรียกกันผ่านจิตอะ นี่กูไหมไอ้ทามทางวันที่4รีบบอกเพื่อนต้องด่วนเลยครับ โอเค LSC คือภาวะที่ ทาม การไหลเวียนเลือดกลับมาปกติแล้ว 1
ตอนนี้คุณไม่มีประโยชน์อะไรกับฟ้าแล้ว อยู่ด้วยกันจะทำให้ฟ้ากับพ่อยิ่งเดือดร้อน เชิญออกไปได้แล้วค่ะ ฟ้า ออกไปได้แล้วค่ะถ้าคุณไม่ไปอ่ะ ฟ้าจะให้ลูกน้องมาพาคุณออกไป เชิญ สวัสดีค่ะ นี่ใครครับ ลูกสาวของคุณพ่อวันชัยค่ะ คุณพ่อเสียแล้วมีอะไรหรือเปล่าคะ ผมรู้ว่าใครฆ่าพ่อคุณ คนที่กลางล่มแล้วปล่อยโดนยิงตอนแรกฮะที่คุณบริ คิ ษั ด ท ว่าแรงจูงใจน่าจะเกิดจากการล้างแค้นครับ นายต้นกล้าน่าจะเข้าใจว่านายไตเติ้ลเป็นคนลงมือฆ่าโดม ก็เลยออกตามล่าด้วยตัวเอง แล้วก็จัดฉากฆาตกรรมให้เหมือนกับที่น้องชายตัวเองโดนครับ คาดว่าน่าจะเป็นอาวุธสังหารนะครับ ซึ่งตรงกับรอยนิ้วมือของนายอนุวัฒน์วรินเดชหรือนายต้นกล้า ช็อกไปเลยจ้ะ พี่กรณ์พี่กรณ์เห็นข่าวแล้วใช่ไหม เห็นแล้ว ยังไม่รู้ว่าผมฆ่าน้องพี่ด้วย พี่ขอโทษนะต้นกล้า ที่ไม่ได้อยู่ช่วยตอนที่โดมตาย ต้นกล้าไม่ต้องกลัวนะ พี่จะพาต้นกล้าหนีเอง เล่นดีนะ เหมือนต้นกล้าแบบว่ามันนั่งคิดว่าพี่เขารู้ไหมว่าฉันฆ่าหรือยิงน้องเขาอะ ขออนุญาตครับสารวัตรครับ มีคนรายงานมาว่าพบนายต้นกล้าอยู่ที่ร้านขายของในตลาดครับ ต้นกล้าเก็บของ ตำรวจมา ต้นกล้า ลุกเก็บของ เมื่อ ไป ออกไปดิ ออกออก สารวัตรครับภารกิจล้มเหลวครับ นายกรกับนายต้นกล้าหลบหนีไปทางสะพานหลังของพักแล้วครับ รับทราบ เดี๋ยวผมแยกไปอีกทาง ไป เฮ้ย มาเจออีกแก๊งนี้อีก นักเลงใต้สะพาน เฮ้ย หยุด โอ้ยสงสารสารวัตรเหมือนกันนะเนี่ย ต้นกล้ามอบตัวเถอะ คุณเป็นหวังในตัวผมใช่ไหม ก็เลยทำแบบนั้นไปอ่ะ สงสาร แล้วคุณทำตามที่สัญญากับผมไว้ไม่ได้อะ ผมขอโทษ มันไม่ง่ายคุณก็รู้ ง่ายดิ ผมทำสำเร็จและเร็วกว่าคุณด้วย ไอ้สองตัวนั้นน่ะ มันได้ชดใช้แล้ว ฉันสงสารกรอีกคนห มั นึ น ง คือ นะ อะไรอะต้นกล้า ไม่รู้อะไรเลย สองตัวนั้นคืออะไร คนที่ฆ่าโดมอีกคนน่ะคือเกรซแล้วคนที่ยิงเกรซอ่ะ ก็คือผม
แล้วช่วงที่พี่ไม่อยู่อ่ะ ผมก็นอกใจพี่ สงสารกรสุดๆสงสารทั้งกรและสงสารทั้งสารวัตรเฮ้ยได้มารักเด็กมีปัญหาบาเล่นดีมากเล่นแบบกูแบบไม่รู้จะยังไงแล้วอะเพ้อบ้าไปแล้วอะโอ้ยคือตั้งใจจะฆ่าชูก่อนคนแรก ต้นกล้าไปทีหลังเฮ้ยสุดท้าย คนที่ฆ่าฟูไอก็จะเป็นเจเจเหมือนเดิม ตายเพราะเจเจมา2 เรื่องแล้ว แล้วก็เป็นรักกันด้วย แล้วก็ตายด้วยคนรักเหมือนเดิม ฉากนี้ดีมากเลยอะอารมณ์แบบ ถึงจะเกลียดเขาแต่ทั้งหมดก็ยังรักเขาอยู่ดีอะ พี่แค่อยากอยู่กับต้นกล้าตลอดไป ได้ตายด้วยกันตามที่ฝันไว้ว่าได้หนีไปด้วยกันสู่อิสรภาพ ตูทินังเปตานังอุปกปติอิติตังปฏิตังตุมหังคิปปะเมวะสมิจฉันตุสัพเพปริตุสังกปาจันโทปนาราโสยะธามณิโชติราโสยะ รอดตายเรียบร้อย โย ทำบุญ สุ ให้ ขี คุณ ที ยา คาย โกภวะอภิวาทนาสีริสนิจจ เล่นดีมาก เจดเล่นแบบทรงพลังอะเขาก็ไม่ตายเหมือนกัน เดี๋ยวพี่จัดการให้นะ ยึดไปเลย ผมเลิกให้พี่แล้วนะ ตอนดูในโรงนี่ร้องไห้สั่น ไม่ต้อง เลย ห่ว อะ งผมแล้วนะมีความสุขกับคนที่พี่รักนะ ร้องไห้เพราะว่าเขาแบบเลิกบุหรี่ให้พี่อ่ะ หมอทาม welcome back อะไรนี่ยังทำไม่เสร็จอีกเหรอ ก็รอสัมภาษณ์มึงกับเกสเพิ่มอยู่นี่ไงครับซัมเมอร์ไซส์ได้เพิ่ม สวัสดีครับน้องเกสพี่ชื่อหมอเดนนะครับ หมอเดน ห้ามผัวนะ หมอเดนเมส เดนที่แบบว่าเดนทิสอะพ่อแม่พี่อยากให้พี่ อย่า เป็นหมอ ผวน ฟัน นะ มากกว่า ครับ มึงก็ไร้สาระไปเรื่อยอะ อุ้ย แฟนหมอเด ขอน โทษค่ะ นึก นึก ว่า ว่าเดนตรวจเสร็จแล้ว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเธอ มานี่ก่อนไปนั่งก่อนเธอนั่งก่อนมานั่งก่อนนั่งคุยทุกคนครับ นี่ลูกว่าชื่อเต็มว่าลูกว่าที่รัก กูหายไปแค่2 เดือน มึงมีแฟนเลยเหรอ คุณหล่อนี่หว่า เออ ว่าคะเดี๋ยวเขาขอ
สัมภาษณ์เพื่อนอีก2 คนแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยไปกินข้าวนะฮะ โอเคค่ะ เคยเจอกันในห้อง4 นาทีหรือเปล่า เคยเจอกันเหรอ ที่นิทรรศการศิลปะ ใช่ครับ สมองเป็นอวัยวะที่ต้องการออกซิเจนอย่างต่อเนื่อง ถึงอยากจะด่าทีมงาน กูเดินขึ้นไปอยู่ เชื่อมันอยู่ไหนวะ เดี๋ยวเข้าประตูเลยใช่ไหม กูเห็นแล้ว โอเค แค่นี้นะ ก็ว่าเขาไปเจอกันในห้องนี้ได้ยังไงนะนู่นนี่นั่นคิดไม่ออก เราอาจจะกลับไปเห็นถึงความรู้สึกผิดบาปการตัดสินใจที่ผิดพลาด ก็ว่าเขาปั๊มหัวใจคนละเวลากัน สุดท้ายคือ ไปดูนิทรรศการ เราอาจจะอยากตัดสินใจใหม่เพื่อแก้ไขความผิดพลาดนั้น เพื่อจิตสุดท้ายที่สุขสงบ ฉันจะให้ความสามารถในการมองเห็นอนาคต4 นาทีให้กับคุณ รอบต่อไปจะเริ่มอีกครึ่งชั่วโมงนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ชอบไหมคะ พอดีผมหลงทางเข้ามาครับ ผลงานเมื่อกี้ดีมากเลยนะคะ ดีใจค่ะที่ชอบ งั้นขอตัวก่อนนะคะ กูจะกลับแล้วนะเว้ย กูพูดจริง นั่นน้องลูกว้าก็คือหัวใจวายตอนนี้ไปปั๊มหัวใจก็คือเหตุการณ์นี้ รถพยาบาลที เฮ้ย ได้ครับพี่ มึงออกมารับกูเลย 18 อันนี้เสิร์ฟนะครับ จากลูกคุณหนูอะเธอไปเป็นพนักงานเสิร์ฟอะหาเงินเลี้ยงตัวเองเพื่อเรียนหนังสืออะ เกรซเป็นยังไงบ้างลูก ก็ดีครับ แล้วแม่ล่ะ ลำบากนิดหน่อย เพราะต้องย้ายที่อยู่ไปเรื่อยๆ แม่ติดต่อกับท่านรัฐมนตรีเพื่อหาวิธีพาพ่อกับแม่กลับไทย ท่านโอเคที่จะช่วยพวกเรา แต่แม่อาจต้องรบกวนเกรซให้เอาเงินสดบางส่วนไปให้ท่านหน่อย พี่กำลังพยายามหาหลักฐานที่เอเวอริสมันฆ่ายายพี่ ถ้าเป็นไปได้ จะหาย้อนไปถึงตอนตั้งแต่มันสั่งฆ่าพ่อแม่พี่เลย แต่ว่าครั้งนี้พี่จะใจเย็น ไม่บุ่มบามแล้วก็ไม่คิดเองเองเหมือนครั้งที่แล้วครับ แม่ผมให้ผมเอาวันนี้มาฝากท่านครับ พ่อแม่เธอเนี่ยก็ซ่อนเงินสดได้เก่งเหมือนกันนะผมเนี่ยสามารถเคลียร์ชื่อให้ชนินกับวิริยาได้สบายอยู่แล้ว ขอบคุณมากเลยนะครับ ถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะ คำพูดแบบหลอกเอาเงินมากอะเหมือนหลอกเด็กอะเหมือนหลอกเอาเงินเด็กมาเพราะเงินสดไม่มีหลักฐานด้วย หมายความว่าเกรซจะไม่ให้พ่อแม่กลับไทยอีกเลยเหรอ ใช่ ถ้าพ่อแม่ผมกลับมา เขาคงทำทุกอย่างเพื่อเอาตัวรอด หนีไม่พ้นหรอก ทำธุรกิจแบบเดิม สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นน่ะ แล้วเรื่องเงินน่ะ ให้ตำรวจยึดไป ผมไม่อยากใช้อ่ะ เงินได้มาอย่างไม่ถูกต้อง โอ้ยมันคนดีปะล่ะ แล้วเกรซไม่กลัวโดนเล่นงานหรือว่ามีเรื่องยุ่งยากตามมาเหรอ ตั้งแต่ผมผ่าน4 นาทีนั้นมา สิ่งที่ผมกลัวที่สุดคืออะไรรู้ปะ อะไร คือความรู้สึกค้างคาใจตอนใกล้ตาย ท่านคะ ท่านมีส่วนเกี่ยวข้องกับพนันออนไลน์สินวัตรสมบัติมานานเท่าไหร่แล้วคะ มีนักการเมืองคนอื่นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นั่นสิคะมีไหมคะ
ขออนุญาตครับสารวัตรครับเจอตัวผู้การวริศแล้วครับ เขาหายตัวไปตั้งเดือนกว่านี่คือถูกจับมาขังอยู่ที่นี่เหรอ น่าจะใช่ครับ ก่อนหน้านี้มีคนแจ้งเหตุว่ามีเสียงร้องโหยหวนดังมาจากตึกนี้ สายตรวจเลยเข้ามาตรวจสอบภายในตึก เจอผู้การนอนอยู่บนพื้นในสภาพอย่างที่เห็นครับ เราได้ตัวคนทำไหม จับไม่ได้ครับ เหมือนจะไหวตัวทันหนีไปก่อน แต่บริษัทนี้ปิดตัวไปตั้งแต่ที่เสี่ยวันชัยตาย สันนิษฐานว่าคนที่เปิดตึกนี้ได้ น่าจะเป็นอดีตพนักงาน หรือไม่ก็คนในครอบครัวของเสี่ยวันชัยครับ คู่แขนคนที่ฆ่าพ่อแม่เรามันนอนถึงเตียงให้เราถอดเครื่องช่วยหายใจได้ทำไหมสอบจริยธรรมการแพทย์101เดี๋ยวผมขอเซต OR นะครับ ขอใบออเดอร์ด้วย ได้ค่ะหมอทาม เขาออกไปแบบหนึ่งแล้วก็เสียบกลับไปใหม่ คุณไม่ต้องห่วงนะครับ ผมประเมินแล้วว่าคุณจะรอด แต่คุณจะพิการจนคนอื่นต้องเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวคุณไปตลอดชีวิตแน่นอน พิการคนอื่นเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวไม่ยอมรับความผิดฆ่าโดม คุณคือน้องชายของกรณัยที่ถูกต้นกล้ายิง ครับ ไม่ทราบว่ามาทำอะไรที่นี่ครับ คืนนั้น ที่โดมถูกฆ่าตาย ผมอยู่ในเหตุการณ์ด้วย ไม่รู้ว่าเราจะได้อยู่ด้วยกันแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนนะ ก็จะได้เห็นฉากนี้เนาะฉากที่แบบว่าเรือมันหมุนเป็นรูปนาฬิกาเข็มทิศอะไรอย่างเงี้ย เชื่อพี่นะศาลจะเมตตาเกรซที่เขาให้เกรซประกันตัวออกมาเพราะว่าเกรซเป็นคนดี แล้วอย่างทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันก็ไม่ใช่ความผิดเกรซนะเกรซเก่งมากเลยนะเกรซสิ่งที่เราเห็นใน4 นาทีเนี่ยมันจะสะท้อนประสบการณ์ที่เราเคยเจอแปลว่าในความเป็นจริงเกรซรู้จักที่นี่อยู่แล้วใช่ไหม ฉันชอบฉากนี้มาก ไม่รู้จัก ใน4 นาทีผมแค่ขับรถมั่วๆเข้ามา แต่ที่นี่ก็มีอยู่จริง แล้วผมไปรู้จักที่นี่ใน4 นาทีได้ไงอะ จะทำเหมือน TSC ทำเหมือน Inception 11:04 นาที โอเค ฉันชอบมากฉากนี้ อะไร ตัดจบเมื่อกี้คือ Inception เลยนะเราใช้นาฬิกาโอเมก้านะนาฬิกาที่เที่ยงตรงที่สุดในโลก จับโอลิมปิกอะแค่มีเธอ สายนี่สวยมากอะ ไม่ว่าเธอโลกที่ไร้ดวงดาวแต่ว่าสองเราจะก้าวไปนานเท่าไรโอ้กอดฉันในค่ำคืนนี้ที่มีแค่เรา สวยมากอะแล้วแบบให้โดรนมันแบบขึ้นไปแบบหมุนน่ะโอ้ยเจ็บไหล่พูดเลยว่าตอนในโรงเนี่ยความรู้สึกแรกนะอันนี้พี่ดูรอบ2อะนะครับเพราะนั้นตอนพี่อาจจะพูดเยอะหน่อยตอนที่ดู reaction นะฮะก็คือว่าตอนที่อยู่ในโรงอ่ะจำได้ว่า
เราน้ำตาไหลกับฉากหนึ่งเดี๋ยวพูดว่าฉากไหนนะฮะแล้วก็รู้สึกว่าตอนจบอะเราแทบจะอยากจะลุกขึ้นตบมือให้เลยรู้สึกว่านี่คือแบบโอเคตอนจบเป็นตอนที่ทำให้ตัวเรื่องมันเคลียร์มากๆถ้าสมมติแต่ละตอนที่เราดูกันมา EP 1 EP 7ที่เราดูแล้วงงตกลงมันยังไงครับผมทุกอย่างมันถูกคลายปมมาใน EP นี้หมดเลยมันหมายความว่าซีรีส์เรื่องเนี้ยมันต้องดูจนจบรวดเดียวอ่ะมันทำให้คุณเข้าใจนะครับผมถ้าสมมติแต่ละ EP ก่อนหน้านี้มันเป็นเพชรที่มันสวยงามแต่มันกระจัดกระจายแล้วเราก็ปฏิบัติต่อไม่ถูกมันเป็นยังไง EP 8มันคือตัวเรือนนะครับผมของแหวนเพชรหรือของกำไลเพชรที่เอาเพชรทั้ง7เม็ดนั้นมาร้อยเรียงกันแล้วก็ขึ้นรูปอย่างสวยงามแล้วมันก็ตอนจบแบบมาสเตอร์พีซเลยอ่ะคือแบบดีอ่ะคือจบดีเลยจริงๆเมื่อกี้จะจบแบบตัดจบตอนเห็นนาฬิกา4 นาทีแล้วจบแบบนึงก็ได้นะให้มันดูแบบค้างคาเหมือนแบบ Inception แต่ก็จะใจร้ายกับคนดูเกินไปเพราะว่ามันใจร้ายกับคนดูมาตลอดทั้งเรื่องแล้วเนาะคนดูแทบลุ้นแทบคิดแทบปวดหัวมาตลอดทั้งเรื่องแล้วอ่ะก็ขอบคุณที่ตัวเขายังใจดีกับคนดูหน่อยให้แบบว่าโอเคมันออกมาจากโลกของ4 นาทีแล้วมันก็ให้คำยืนยันเหมือนกันว่าใน4 นาทีในหัวของเราอ่ะมันไม่จำเป็นต้องเป็นประสบการณ์ของเราหรอกมันอาจจะเป็นการที่เราจินตนาการก็ได้เพราะอย่าลืมนะฮะที่เขาคิดทุกอย่างใน4 นาทีก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงเลยมันแค่คิดจากพื้นฐานของประสบการณ์ของเขาถูกปะเพราะฉะนั้นน่ะมันไม่จำเป็นว่าสิ่งนี้ต้องมีอยู่จริงอยู่แล้วตั้งแต่ต้นงั้นมันไม่จำเป็นต้องมีรีสอร์ทนี้อยู่แล้วตั้งแต่ต้นมันไม่จำเป็นแต่ก็เมื่อกี้รู้สึกว่าชอบที่เขาเล่นแบบนี้นะมันเล่นกับหัวใจคนดูดีว่าแบบมันมีความกิมมิคว่าตกลงเราออกมาจาก4 นาทีหรือยังสุดท้ายก็โอเครอดออกจาก4 นาทีแล้วก็มาเป็นเพลงแบบนอนกอดกันอยู่บนเรือแล้วก็หมุนเป็นเข็มนาฬิกาชอบมากตอนที่เป็นแบบทีโปสเตอร์ฉากนี้ก็โปสเตอร์ใช้ฉากนี้สวยมากๆนะครับผมแล้วก็ใช้เพลงแค่เธอด้วยร้องด้วยเจดก็คือมันแบบซึ่งมันเนื้อเพลงแค่เธออ่ะมันเป็นเนื้อเพลงที่พอมาใช้กับเรื่องนี้มันโคตรเข้าเลยอ่ะคือแต่ละท่อนแต่ละอันที่มันแต่ละวรรคที่มันพูดออกมามันเหมือนกับเป็นเรื่องราวของ2 คนนี้จริงๆอะไรเงี้ยแล้วสิ่งแต่พอได้ใช้เสียงเจดร้องก็คือมันยิ่งทำให้รู้สึกว่ามันเป็นตัวละครกำลังบรรยายเรื่องราวของพวกเขาอยู่โอเคทำไมพี่แอมถึงบอกว่าซีรีส์มันดีงามจริงๆซีรีส์เรื่องเนี้ยถ้าได้ดูแบบรวดเดียว8 ตอนนะครับผมพี่แอมเชื่อว่ามันจะเป็นแบบเป็นซีรีส์ที่แบบโหคนพูดถึงแบบเยอะกว่านี้อีกนะเพราะว่าทุกตอนนี้จริงๆมันก็มีคนพูดถึงประเด็นเรื่องนี้เยอะมากนะแต่เชื่อว่าถ้าแบบคนดูรวด8 ตอนนะเราว่าแบบมันจะคล้ายกับเวลาเราดูซีรีส์ Netflix หรืออะไรอย่างเงี้ยที่เราดูรวด8 ตอนแล้วก็ลงมาทีเดียวแล้วก็พูดทีเดียววิเคราะห์กันทีเดียวจบอะแล้วว่าอันนี้คือแบบโหจะปังมากๆเลยเพราะมันทำให้รู้สึกว่าคนน่ะมันไม่ต้องรอมันจะแบบเฮ้ยอยากรู้ต่อดูต่อเลยจนครบตอนสุดท้ายปุ๊บมันแบบอ๋อฉันเข้าใจแล้วมันเก็ตแล้วมันเป็นฟีลลิ่งแบบนั้นมันจริงๆแล้วอะซีรีส์นี้เขาเรียกว่าซีรีส์ซีเรียลอะครับคือมันแบบมันต้องดูต่อไปเลยอะมันไม่สามารถจะแบบมาดูทีละอาทิตย์ได้มันอาจจะไม่เหมาะกับการเล่าแบบนี้เพราะตอนที่ไปดูในโรงอะความรู้สึกคือโคตรเหมาะจะเป็นภาพยนตร์แต่มันก็ยาวเกินไปที่จะเป็นภาพยนตร์นะครับเพราะมันไม่สามารถจะเล่าทุกอย่างภายใน 2-3 ชั่วโมงได้อยู่แล้วมันค่อนข้างจะมีเนื้อหาเยอะมากๆขนาดนี้ยังเล่าไม่หมดเลยเนี่ยจะไปอันโทสตอรี่ในตัวของแฟนคอนอีกนะอันนั้นก็คือเขาจะไปเล่ามุมมองที่เขาไม่เล่าอีกในแฟนคอนนะครับผมก็ถ้าใครมีโอกาสไปดูแฟนคอนควรไปดูแฟนคอนนะครับเพราะเขาจะเล่าในสิ่งที่แบบยังไม่ได้เล่าเลยนะครับผมในนั้นด้วยเพราะฉะนั้นพี่รู้สึกว่าเขามีเรื่องหลายจะเล่าเยอะแต่มันเหมาะกับการทำภาพยนตร์มากๆเหมือนที่ทุกคนความรู้สึกคือที่มันเหมาะเป็นภาพยนตร์เพราะว่ามันควรเล่าทีแล้วจบเนี่ยจะบอกว่าจริงๆแล้ว8 ตอนเนี่ยถ้ามาดูกันเนี่ยเราสามารถที่จริงมันสามารถจะเล่าใหม่ได้นะมันจะเล่าแค่เส้นเรื่องของตัวของไทม์กับเกรซอย่างเดียวก็ได้แล้วเส้นเรื่องของคนอื่นเป็นเส้นเรื่องแบบเบาๆไม่ต้องมีเยอะแล้วมันก็ทำให้มันกระชับขึ้นมาได้แล้วมันก็สามารถที่จะเล่าอะไรขึ้นมาก่อนหลังก็ได้เช่นถ้าเขาเล่าเรื่องของแบบ EP 6 EP 7อ่ะขึ้นมาก่อนอ่ะแล้วค่อยเล่า 1-5 มันก็อาจจะกลายเป็นว่าคนดูเข้าใจตั้งแต่ตอนแรกก็ได้นะแต่พอเขาเล่าแบบนี้ทำให้คนดูงงและคิดตามอยู่ขนาดพี่แฮมเข้าใจเกือบหมดแล้วนะก็ยังติดอยู่ตรงไหนรู้ไหมติดอยู่ตรงที่เหมือนกับว่าตัวของเกรซไปเจอตัวของลูกว่าในห้อง4 นาทีนั้นได้ยังไงในเมื่อมันหัวใจวายหรือมันปั๊มหัวใจคนละช่วงเวลากันสุดท้ายเรื่องมาเฉลยแบบง่ายๆเลยคือว่ามันคืองานแกลเลอรี่จ้ะและคนมันก็แค่ถูกจำว่าเรามีเวลา4 นาทีในหัวสมองแล้วก็เอาสิ่งนั้นน่ะมากำหนดเป็นพื้นฐานของในหัวสมองเราเฉยๆประมาณนั้นแล้วก็เห็นภาพนั้นว่าฉันไปผ่านห้องนั้นมานะนู่นนี่นั่นก็คือเป็นสิ่งที่เขาเคยไปเจอกันในแกลเลอรี่นั่นเองซึ่งแบบพอเฉลยแบบนี้ก็แบบฉันลืมคิดถึงเรื่องนี้ไปเลยว่ะก็คือมันก็เป็นแค่แกลเลอรี่นึงที่แค่ทำให้คนดูเขาสามารถทำให้คนดูมันสงสัยแล้วก็งงว่ามันคือมิติอะไรหรือเปล่ามันคือการซ้อนทับของอะไรหรือเปล่ามันเป็นพระเจ้าออกมาบอกหรือเปล่าว่าคุณอยู่ได้4 นาทีไม่ใช่
มันคืองานแก้วที่คุณไปเที่ยวด้วยกันมาเท่านั้นเองคือแบบโหเป็นอะไรที่คาดไม่ถึงแม้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่พี่แอมแบบโอ้คาดไม่ถึงเลยนะนี่ช็อกเลยตอนเห็นเฉลยแบบว้าวมากนะฮะแต่ถือว่าทำมาได้ดีเลยนะแต่คือถึงบอกไงว่าถ้ามันออกมาเล่าแบบ8 ตอนรวดอ่ะมันจะแบบสมูทแล้วมันจะโอ้โหลื่นกว่านี้แต่พอมันดูทีละตอนมันเหมือนกับแบบคิดเยอะเดาเยอะปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นฟีลลิ่งแบบนั้นนะฮะแต่พอดู8 ตอนพี่แอมต้องบอกเลยว่ามันเป็นซีรีส์ที่เหมาะจะเล่ารวดแบบนี้แล้วถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูเรื่องนี้นะฮะมาดูเรื่องนี้แบบ8 ตอนรวดอ่ะสนุกดีคือฟีลลิ่งพี่นึกถึงแบบพวกดูแบบซีรีส์แบบไซไฟของฝรั่งที่แบบดังๆอะไรอย่างเงี้ยที่แบบมันทำแบบว่าหมุนแบบเกี่ยวเล่าแบบเนี้ยเล่ากลับไปกลับมาสุดท้ายมันขมวดปมสุดท้ายแล้วมันพีคมากๆคือตอนที่ดูตอนจบอ่ะ EP นี้จบอ่ะความรู้สึกคือแบบนี่มันหนังชิงรางวัลคือมันต้องเอาซีรีส์ทั้งแพ็กเกจยกไปให้ชิงรางวัลเลยอ่ะมันต้องเป็นฟีลลิ่งแบบนั้นเพราะว่าโปรดักชันเขาดีมากอยู่แล้วการทำบทต่างๆไม่ง่ายนะครับผมมุมกล้องอะไรโหถ่ายจากโดรนลงมาหรือจะเป็นการทำบทนะครับผมคือตอนไปตัดต่อก็ยากนะ post edit นะครับเพราะดูนะมันต้องมานั่งเรียงซีนเลยว่าจะเอาอะไรขึ้นมาเล่าก่อนและบางฉากมันเล่าคล้ายๆกันด้วยนะถูกไหมมันก็จะงงว่าเอ๊ะอันนี้มันเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องหลอนนะคนเขียนสตอรี่บอร์ดต้องแน่นมากอ่ะคือเขารู้สึกว่าเขาแบบดีเทลมากเป็นงานที่เนียมมากเมื่อกี้ความพีคคือมันรู้สึกว่าเขาเนียบไปถึงขั้นแบบนาฬิกานาฬิกาที่ใช้ครับมันเป็นนาฬิกาโอเมก้านะโอเมก้ามันคือถ้าใครดูโอลิมปิกโอเมก้าเขาถูกคัดเลือกเป็นเหมือนกับว่าคนที่จับเวลาเที่ยงตรงที่สุดแล้วก็เป็นเหมือนกับว่าเป็นนาฬิกาที่โอลิมปิกเลิกใช้มาหลายจะ50 ปีอัพแล้วมั้งซึ่งตรงนี้มันคือสิ่งที่มันกำลังบอกว่าถ้าจะวัดนาฬิกาตอนจบสุดท้ายว่ายังอยู่ใน4 นาทีหรือเปล่ามันก็ต้องวัดด้วยนาฬิกาโอเมก้านี่แหละรู้สึกคือโอ้โหเขาละเอียดถึงขั้นแบบเรื่องนาฬิกามาใช้อ่ะคือเข้าใจไหมคือตัวละครอย่างไอตัวของเกรดอ่ะมันมีสมบัติอยู่เต็มบ้านอยู่แล้วคือของมันไม่โดนยึดเนาะอาจจะมีรถขับอาจจะมีอย่างอื่นอะไรต่อแต่เขาก็ไม่ได้ขายทิ้งอะไรเงี้ยแล้วก็มีเงินสดส่วนเงินสดเขาไม่เอาเขาก็ปล่อยให้ตัวของรัฐมนตรีไปแล้วก็ให้ตำรวจยึดไปแล้วเขาก็เอาแค่สมบัติที่ติดตัวเขาเช่นเป็นพวกรถหรือของกำไรนาฬิกาซึ่งตัวอย่างเกรดมันต้องมีนาฬิกาที่แพงกว่านี้อยู่แล้วแต่มันใส่โอเมก้ามาเห็นไหมแสดงว่ามันแบบมันต้องการจะพูดสิ่งนี้อยู่แล้วว่าโอเมก้ามันมีความหมายตั้งแต่ตอนที่ว่ามันเป็นเรื่องของการจับเวลาแล้วรู้สึกว่าโหตรงนี้คือแบบเขาดีเทลไม่รู้เขาคิดแบบนี้หรือเปล่านะแต่ถ้าเท่าที่คุยกับพี่ปอนหรือรู้จักพี่ปอนคิดแบบนี้คิดว่ามันต้องมีอะไรแบบมันเลือกของแต่ละชิ้นเข้ามาใส่ในฉากอะเขาไม่ได้เลือกแบบสักแต่เลือกแน่นอนอะคือเขาคิดแล้วเลยถึงเลือกมาเรารู้สึกว่าอันนี้คือสิ่งที่เขาดีเทลจริงๆเลยบอกว่างานนี้มันคืองานมาสเตอร์พีซชิ้นหนึ่งเลยในมุมของการเป็นหนังซีรีส์ไซไฟที่เล่าเรื่องอะไรแบบนี้นะฮะรู้สึกว่าอันนี้คือแบบคือรู้เลยว่าแบบ Beyond Cloud แบบต้องการยกมาตรฐานอะไรบางอย่างของซีรีส์ของคนไทยขึ้นไปอีกแบบหนึ่งให้มีความเป็น international มากขึ้นให้มันดูแบบว่ารู้สึกว่ามันมีความเป็นแบบมันเป็นงานศิลปะงานหนึ่งนะมันเป็นงานอาร์ตงานหนึ่งนะมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นชิ้นงานที่ชิ้นโบแดงแล้วกันอันหนึ่งที่แบบคนไทยก็ทำได้นะเว้ยคือฟีลลิ่งมันเป็นแบบนั้นทีเนี้ยตั้งแต่พี่ดูมาถึงสัก EP 3 EP 4แล้วเราเริ่มเห็นบทของต้นกล้าเห็นบทของตัวคุณกรเห็นบทของสารวัตรมันเริ่มเด่นขึ้นมาเราเริ่มรู้แล้วว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่การเล่าซีรีส์แบบกันเพื่อจะขายตัวละครแบบเจดไบเบิลคือซีรีส์ BL มันมี2แนวทางนะครับผมมันก็จะมีความแบบว่า1เขาเอาซีรีส์มาเป็นแค่ channel ในการเล่าเรื่องมาเป็นช่องทางในการสื่อสารเฉยๆแล้วเขาก็จะขายความเป็นคู่ couple หรือคู่หลักที่เขาต้องการจะขายเขาก็ต้องให้คู่เขาเด่นถูกไหมฮะแล้วเขาก็ต้องการที่จะแบบตัวซีรีส์เป็นแค่ตัวส่งเด็กๆไปให้แฟนคลับรู้จักฟีลลิ่งแบบนี้อันนั้นน่ะแต่อันนั้นก็คือการขายรูปแบบหนึ่งที่เราจะเห็น BL ในเรื่องอื่นๆที่เขาทำแบบนี้เหมือนกันแต่สำหรับกรณีของ Beyond Cloud เขาไม่ใช่แบบนั้นเขาใช้โมเดลกับ KinnPorsche คือปล่อยให้ซีรีส์มันเดินพาของนักแสดงไปงั้นซีรีส์เขาต้องมาก่อนซีรีส์เขาต้องเนียบก่อนซีรีส์เขาต้องดีก่อนบทมันต้องปังก่อนบทมันต้องเลิศก่อนแล้วเขาก็เอาซีรีส์ส่งตัวนักแสดงไปเพราะฉะนั้นพอมันเป็นแบบเนี้ยเราก็รู้แล้วว่าเขาไม่ได้จะขายตัวของเจดไบเบิลแบบตรงไปตรงมาแบบนั้นเขาต้องการขายนักแสดงเขาต้องการขายซีรีส์เพราะฉะนั้นน่ะมันไม่ผิดเลยที่ทุกตัวละครจะเด่นกันขึ้นมาเรารู้สึกว่าเลยเข้าใจว่ามันมีวิธีของเขาต้องการจะสื่อแบบนี้เขาไม่ได้ต้องการจะแบบว่าเราก็รู้สไตล์ของค่ายดีเนาะเขาไม่ได้ต้องการแบบแบบจะไปเข็นน้องเขาขึ้นมาเป็นแบบป๊อปไอดอลคู่ไอดอลมันไม่ใช่เขาต้องการให้เห็นว่ามาตรฐานของงานของเขามันเนียบแค่ไหน
มันดีต่อคุณค่าต่อคนดูแค่ไหนเขาไม่ดูถูกคนดูเพราะฉะนั้นน่ะเราว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่มันเป็นหัวใจของเขาแล้วเขาก็ส่งสิ่งนั้นออกมาเพราะฉะนั้นเราก็เห็นว่าตัวละครก็จะเด่นกันทุกๆตัวเลยนะเรื่องบางของต้นกล้าก็เด่นเรื่องของสารวัตรมันก็เด่นขึ้นมาเรื่องของตัวของเนี่ยคนอื่นๆมันเด่นขึ้นมาหมดทีนี้ถามว่าแล้วมันเด่นแล้วอ่ะอีกมันก็มีดาบสองคมเหมือนกันว่าถ้ามันเด่นขึ้นมาแล้วอ่ะมันทำให้ตัวเรื่องมันเสียไหมหมายความว่าตัวละครตัวนี้จำเป็นต้องมีบทเยอะแบบนี้ไหมตัวละครตัวนี้จำเป็นต้องเล่าเรื่องแบบนี้ไหมตอนแรกก็คิดว่าแบบต้นกล้าบทมันเยอะไปเนาะมันต้องเล่าเรื่องเยอะขนาดนี้หรอแต่พอ EP นี้ complete แล้วเพราะว่าเขาอ่ะไม่ได้ต้องการเล่าแค่เจดไบเบิลของไม่ได้ต้องการเล่าแค่ไทม์กับเกรซที่มองเห็นเวลา4 นาทีเขาไม่ใช่อยากจะเล่าแค่นั้นเขาอยากจะเล่าลึกไปกว่านั้นซับเทคหรือข้อความที่เขาต้องการสื่อของซีรีส์มันพูดถึงแค่ว่าถ้ารู้งี้ว่ามันจะเป็นแบบเนี้ยฉันไม่ทำดีกว่าคือชีวิตคนเรามันคือรู้งี้แค่นี้ถูกไหมฮะถ้าสมมติรู้งี้ว่าฉันเลือกเดินมาทางเนี้ยแล้วฉันจะตกหลุมฉันไม่ทำดีกว่านี่พี่แฮมเลยไหลฉีกถ้ารู้งี้เนี่ยฉันจะหกล้มวันนั้นแบบรุนแรงฉันไม่เล่นในเครื่องเล่นนั้นดีกว่าทุกอย่างมันเดินด้วยคำว่ารู้งี้ฮะเพราะฉะนั้นมันทำให้เห็นว่าตัวละครที่มองเห็น4 นาทีก็มีความรู้งี้แบบหนึ่งตัวละครที่ไม่เห็น4 นาทีเขาก็ไม่รู้สึกถึงความรู้งี้ฉันก็ทำไปด้วยความที่ฉันต้องการฉันก็ทำด้วยแพชชั่นของฉันทำแบบสิ่งใดตามความต้องการของฉันโดยลืมนึกถึงคนหรือความรู้สึกของคนที่ฉันรักไปงั้นเขาเลยต้องการถ่ายทอดเรื่องราวแบบนี้มันแต่ละคนเราก็จะเห็นว่าถ้าอย่างตัวของโดมรู้งี้ฉันไม่ไปยุ่งกับเรื่องของไอ้ตัวของฉันไม่เป็นคนแสนดีฉันไม่ไปยุ่งกับเรื่องของไอ้ไตเติ้ลดีกว่าฉันก็จะมีชีวิตรอดฉันก็จะเป็นน้องชายที่ฉันเดินไปกอดพี่เหมือนเดิมเป็นน้องชายที่เดินไปกอดพี่ไปโตไปด้วยกันแก่ไปด้วยกันมีความสุขไปด้วยกันแต่ถ้ารู้งี้เนาะฉันก็คงจะไม่ไปแต่เขาไม่เห็น4 นาทีนี่เขากลับมาแก้อะไรไม่ได้แล้วเขาก็ตายแล้วนะฮะเนี่ยเห็นไหมมันทำให้คนรู้สึกว่าสิ่งเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกได้ตระหนักว่าจริงๆแล้วชีวิตเราไม่รู้ว่าความตายมันจะเกิดขึ้นวันไหนนะแต่มันก็ไม่ใช่การที่ว่าถ้าเราคิดว่าความตายมันจะเกิดขึ้นวันไหนก็ได้ไม่ใช่การใช้ชีวิตแบบสุดโต่งเหมือนกันนะแบบว่าโหทำทุกวันนี้ให้เป็นแบบว่าสุดท้ายไม่ใช่แต่เราไม่รู้เรื่องความตายมันจะมาวันไหนเพราะฉะนั้นเราต้องมีสติในการใช้ชีวิตตลอดเวลาเพราะเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำไปเราจะมีโอกาสได้กลับไปแก้ไขอีกไหมเราจะมีโอกาสได้กลับไปแก้ตัวไหมเราจะมีโอกาสได้ไปสำนึกอะไรบางอย่างไหมหรือไปยืนหยัดเพื่ออะไรบางอย่างไหมเราไม่รู้เลยครับผมเพราะฉะนั้นมันทำให้เรามีสติมากขึ้นมากกว่าไม่ใช่ใช้ชีวิตแบบโลดโผนแบบเต็มที่พอคิดว่าจะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แต่มันคือการที่ว่าฉันต้องมีสตินะว่าฉันพูดอะไรออกไปฉันทำอะไรออกไปฉันกำลังด่าใครฉันกระทบกับความรู้สึกใครหรือเปล่าเพราะถ้าพวกนี้เราเป็นอะไรขึ้นมาเราไม่มีโอกาสได้ขอโทษคือพี่รู้สึกว่าเรื่องนี้มันสำคัญมากตรงที่ว่าวันนี้เพิ่งไปงานศพของพี่ชายเพื่อนมาเพื่อนที่สนิทมากๆเลยแล้วเราก็ดูดวงให้เขาด้วยสิ่งที่เราก็รู้สึกแบบเราก็ไม่คิดว่าคนหนึ่งอายุจะแบบถ้าเขาจะมีอะไรที่มันเกิดขึ้นแบบรวดเร็วทันตาได้แบบนี้เหมือนกันคืออยู่ดีก็ป่วยแล้วก็เป็นโรคแล้วก็ติดเชื้อแล้วก็เสียชีวิตทันทีเลยโดยที่ทุกคนไม่ทันตั้งตัวเลยความรู้สึกคือแบบมันเร็วมากมันเร็วจนเหมือนกับว่ามันไม่มีใครรู้มาตัวมาก่อนเลยว่ามันจะเกิดวันนี้ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยพอมาบวกกับ4 นาทีเราได้รู้สึกมันตระหนักเรื่องนี้ขึ้นมาเลยว่าโอเคเราจะตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้นะแต่เราจะไม่ได้ใช้ชีวิตสุดโต่งแบบพรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้ายของฉันแต่ฉันจะใช้ชีวิตแบบมีสติที่สุดเพื่อให้รู้ว่าเฮ้ยฉันทำอะไรผิดไปหรือเปล่าถ้าฉันทำผิดฉันต้องรีบขอโทษหรือเปล่าฉันต้องรีบไปขอขมาฉันต้องรีบไปขออะไรบางอย่างหรือเปล่าหรือที่ทำให้มันถูกต้องหรือเปล่าเพราะฉันรู้สึกว่าถ้าพรุ่งนี้มันเป็นอะไรขึ้นมาเราอาจจะไม่มีโอกาสได้กลับไปทำแล้วไม่หวังว่าวันเนี้ยสมมติว่าวันนี้ถ้าสมมติเราก็ทำให้เรามีสติในการที่จะพูดออกไปเช่นเราจะไม่พูดกับพ่อแม่ไม่ดีนะเราจะไม่พูดกับคนอื่นไม่ดีนะเพราะเราไม่รู้ว่าถ้าวันนี้พรุ่งนี้เป็นอะไรขึ้นมาเราอยากจะกลับไปแก้บอกว่าเฮ้ยฉันอยากจะขอโทษเธอแต่ฉันไม่มีเวลาได้ขอโทษแล้วนะเว้ยอันนี้มันคือสิ่งที่แบบเนี่ยมันทำให้เห็นว่าอย่างตัวของโดไม่มีโอกาสได้กลับไปรู้งี้กลับไปแก้นะไม่มีต้นกล้ารู้งี้เนี่ยฉันไม่มีชู้ดีกว่ารู้งี้เนี่ยฉันไม่ทำสิ่งนั้นดีกว่ารู้งี้ฉันไม่ฆ่าพ่อดีกว่าฉันคือมันอาจจะมีหลายรู้งี้ของเขามากๆแต่เขาไม่มีโอกาสได้กลับไปแก้แล้วจนเขาเป็นเด็กเพ้อเป็นเด็กที่เหมือนกับมีอารมณ์ทางจิตบางอย่างที่
มันอาจจะเกินความควบคุมไปแล้วมันเกินสติของไปแล้วรู้งี้ฉันอาจจะไม่วางความแค้นลงก็ได้อย่างคุณกรณ์อย่างเงี้ยรู้งี้ฉันอาจจะไม่ได้คบต้นกล้าก็ได้รู้งี้ฉันอาจจะแบบอยู่กับต้นกล้าในวันที่ต้นกล้าเขาเสียน้องชายไปดีกว่าเพื่อจะไม่ทำให้ตัวเองเสียน้องชายหรือน้องชายเราโดนยิงเหมือนกันอย่างเงี้ยสารวัตรรู้งี้ฉันคงไม่มีความสัมพันธ์กับมันตั้งแต่แรกคือทุกคนน่ะมันมีรู้งี้แต่มันกลับไปแก้ไม่ได้มันไม่เห็นมาก่อนมันไม่ได้มีโอกาสทบทวนตัวเองแต่สำคัญที่สุด2คนที่เป็นตัวละครหลักอย่างไทม์กับเกรซเขาไม่ได้มีโอกาสได้รู้งี้ที่เข้าไปแก้นะแต่เขาได้กลับไปทบทวนตัวเองในความทรงจำของเขามุมของเขา4 นาทีของเกรซคือการได้กลับไปยืนหยัดสู้เพื่อความถูกต้องถ้าฉันกลับไปและฉันยืนหยัดโดยการที่ฉันจะไม่ร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของไตเติ้ลเพื่อไปฆ่าใครสักคนหนึ่งเรื่องราวมันจะเป็นยังไงมันจะเป็นแบบไหนหรือตัวของไทม์ถ้าฉันกลับไปวางความแค้นลงเขาก็เห็นภาพแล้วว่าโหเขาก็เป็นหมอที่แบบอยากได้เป็นอาจารย์หมอนะครับผมมีคนมาเชิญไปมีความสุขในการทำงานอยู่กับคนรักมีแบบว่าน้องผู้ชายคนหนึ่งหน้าตาดีมาอ่อยเขาในโรงพยาบาลนั่นคือน้องเกรซนั่นเองแล้วก็แบบโหได้มีอะไรกันได้ใช้ความสุขได้แบบออกกำลังกายและจูบปากกันได้ลงไปว่ายน้ำกันจูบปากกันคืออันนี้คือภาพความฝันที่เขาถ้าเขาวางความทุกข์ลงแต่สิ่งนี้มันมีประโยชน์มากตรงที่ว่าพอเขาฟื้นจากความตายเขา2 คนได้เห็น4 นาทีมาแล้วและทำให้เขา2 คนรู้ว่ามันสำคัญแค่ไหนถ้าเขาได้มีโอกาสกลับไปแก้ไขอะไรบางอย่างที่มันมีโอกาสแต่ถ้ามันกลับไปแก้ไม่ได้เขาได้รู้ว่าเขาตระหนักว่าเขารักคนตรงหน้าแค่ไหนเขามีโอกาสที่จะกลับไปรักคนตรงหน้าอีกรอบหนึ่งไม่ว่าตัวของเกรซมีโอกาสกลับไปรักไทม์อีกครั้งไทม์มีโอกาสที่กลับมารักเกรซอีกครั้งเพราะอย่าลืมนะคะตอนแรกเขาเป็นคู่แค้นกันเนาะเขาแค้นกันมากเลยต่างตอนที่ในความเป็นจริงคือเกรซรู้สึกผิดที่พ่อแม่ของเขามีส่วนเกี่ยวกับความตายของพ่อแม่ของไทม์ใครที่พอไทม์รู้ความจริงจากตัววริศไทม์ก็ไม่มีโอกาสได้ไปแก้อะไรอีกแล้วเพราะไทม์รู้ความจริงว่าพ่อแม่ของเกรซไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่คุณวริศต่างหากที่ฆ่าพ่อแม่เขาแล้วคุณวริศก็เป็นคนฆ่ายายเขาแล้วเขาก็ไม่มันกลายว่าตัวเขาเองเพิ่งมาสำนึกได้ตอนสุดท้ายว่าเขาผิดไปแล้วที่ล้างแค้นผิดคนเขาเกลียดผิดคนเขารู้สึกดีผิดคนไปแล้วแต่กลายเป็นว่ามันไม่ใช่แบบนั้นจะกลับไปแก้ก็โดนยิงไปแล้วเพราะฉะนั้นต่างคนต่างอยู่ใน4 นาทีที่เห็นภาพสวยงามมาแล้วต่างคนก็ต่างรู้แล้วว่าฉันผิดไปมันทำให้ตัวละครกลับมารักกันได้ใหม่แบบสมบูรณ์แบบตอนแรกเราเข้าใจว่าตัวละครจะกลับมารักกันยังไงวะในเมื่อมันเกลียดกันขนาดนี้แล้วแต่สุดท้ายคือเพราะ4 นาทีนี่แหละมันทำให้กลับไปตระหนักรู้อีกครั้งหนึ่งว่าฉันควรทำแบบไหนมันทำให้เกรซกล้าที่จะออกจากกรอบกล้าที่จะทิ้งเงินสกปรกและกล้าที่จะออกมาทำงานแบบเป็นพาร์ทไทม์ในร้านอาหารในมุมของคุณหนูกับเกรซมันไม่ควรจะเป็นแบบนั้นหรอถูกปะแต่เขารู้แค่ว่าพอเขาอยู่ใน4 นาทีนั้นเขารู้แล้วว่าตัวเขาเองมันไม่ได้มีโอกาสแบบนี้เสมอไปที่จะได้กลับมาตระหนักของตัวเองว่าตัวเองเป็นอะไรแล้วพอเขาผ่าน4 นาทีมาเขาทำให้เขารู้ว่าเฮ้ยชีวิตเรามันแบบมันอาจจะมีทางเลือกแค่ครั้งเดียวเราควรจะเลือกแบบไหนมันทำให้เขากลับมามีสติอีกครั้งหนึ่งตอนที่เขาคุยกันเนาะทำให้เขาเลือกที่จะเขาจะเป็นอะไรก็ได้ขอแค่เขาขอยืนหยัดตามความรู้สึกเขาดีกว่าว่าเขาต้องการทำอะไรมันทำให้เขาตระหนักได้ว่าเขาควรเคารพความต้องการของตัวเองว่าเขาต้องการอะไรในตอนนี้เขาอยากทำอะไรเขาต้องการอะไรเพราะฉะนั้นตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะยืนหยัดเพื่อความถูกต้องเขาก็เดินไปรับผิดตรงๆว่าเขาก็มีส่วนในการทำให้โดมตายเนาะแม้ศาลจะให้อุทธรณ์แล้วก็พักไว้ก่อนมีการรอลงรอฟังความจากศาลอะไรเงี้ยซึ่งรู้สึกว่าอันนี้คือการที่สปิริตของเขาในการแสดงออกมาว่าฉันผิดนะและฉันรับความผิดตรงนั้นฉันอยากจะออกมาแก้ตัวอะไรบางอย่างเช่นกันของตัวไทม์กลับมาแก้ในเรื่องของการที่ฉันอยากแสดงความรักต่อคนตรงนั้นให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่ทำได้อะไรเงี้ยแล้วว่าโดยรวมแล้วก็คือแบบมันแบบดีมากๆเรารู้สึกว่าคือเขาร้อยเรียงออกมาในทุกตัวละครมาแล้วพอจบแล้วมันโอเคมากๆแต่ก็ยังยืนยันคำเดิมว่าก่อนหน้านี้มันก็งงจริงนะครับผมเพราะฉะนั้นการให้ดูซีรีส์รวดเดียว8 EP เป็นอะไรที่แบบเป็นอะไรที่มันมีคุณค่ามากแล้วก็อยากแนะนำด้วยว่าใครยังไม่ดูควรมาดูแบบรวดเดียวนะครับโอเคทีนี้มาพูดถึงอีกเรื่องนึงคือประเด็นนะครับผมนอกจากประเด็นของเรื่องตัวละครแล้วประเด็นของตัวละครที่แบบโอ้โหที่บอกว่าแต่ละคนมันมีหน้าที่ของมันอย่างตัวของต้นกล้ากับตัวของพี่กรณ์เนี่ยก็มีหน้าที่ในการแสดงว่าคนที่เขารักต่อกันมากๆคนที่เขาอยากเป็นอิสระตัวที่เขาเป็นอยู่ในจุดที่เขากดดันมาทั้งชีวิตเขารักกันขนาดเนี่ยคนอื่นก็มาแทรกความรักเขาไม่ได้แล้วเขาก็ยอมตายแทนกันได้แต่ไม่แน่ใจว่าถ้า
พี่กรณ์ตายก่อนต้นกล้าจะยอมตายหรือเปล่านะเราไม่แน่ใจแต่สำหรับกรณ์แล้วอะต้นกล้าคือที่หนึ่งในใจเขาและคือสิ่งที่เขาเคยพูดไปแล้วว่าเขาอยากจะเป็นอิสระได้ก็พาต้นกล้าหนีไปได้ตั้งแต่นานมาแล้วเพราะฉะนั้นเมื่อต้นกล้าไม่อยู่แล้วเขาก็พร้อมที่จะตายแล้วเพราะวันนี้เขาไม่เหลือใครแล้วเขาไม่เหลืออะไรแล้วครับแล้วเขาก็เลือกที่จะยิงสารวัตรก่อนด้วยนะดีว่าต้นกล้ามารับกับเหลือต้นกล้าผลักออกแล้วมารับกระสุนแทนเพราะสุดท้ายแล้วว่าเขารู้สึกว่าคนที่ผิดของเขาไม่ใช่คนที่เขารักอ่ะคนที่ผิดคือคนตรงหน้าที่มันเป็นชู้แต่โคตรสงสารสารวัตรเหมือนกันว่าแบบทุกวันนี้ก็ยังคิดถึงเขาก็ยังรักเขาอยู่เลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแต่ละคนมันมีมุมมองในการชีวิตส่วนไตเติ้ลเราไม่พูดถึงไม่ได้ไตเติ้ลจริงๆอาจจะไม่มีผลต่อเส้นเรื่องเลยก็ได้นะครับผมแต่มันทำให้เรื่องตัวนี้มันสนุกคือมันทำให้เห็นว่าคนคนหนึ่งอ่ะมันทำให้ชีวิตคนอื่นมันชิบหายได้แค่ไหนคนคนหนึ่งบางทีมันแค่เขาแค่คิดเล่นๆสนุกอ่ะแต่มันกลับไปกระทบกับความรู้สึกของคนอีกไม่รู้กี่คนน่ะที่มันเกิดขึ้นในเรื่องเนี้ยนะครับให้เห็นว่าในมุมมองของเราได้เห็นสิ่งที่ไตเติ้ลทำแล้วทำให้รู้ว่าเฮ้ยบางทีแค่การตัดสินใจของเราที่มันแบบสุดโต่งไปในบางเรื่องอ่ะมันกลับส่งผลเป็นลูกโซ่โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยก็ได้นะอันนี้คือสิ่งที่มันเตือนใจคนดูเหมือนกันนะฮะโอเคทีนี้สิ่งที่อยากพูดต่อไปคืออะไรครับผมนอกจากเรื่องของตัวละครแล้วนะครับผมเรื่องของตัวแบบว่าสิ่งที่ตัวละครเขาได้เรียนรู้แล้วอ่ะมันก็จะมีเรื่องของการที่แบบซีรีส์เนี่ยพยายามให้พูดถึงคำว่าสมมุติถ้าคุณดูซีรีส์มาร์เวลมันจะเหมือนว่าสมมุติว่าเกิดแบบนี้จะเป็นยังไงสมมุติว่าจะเป็นยังไงแต่ในชีวิตเราอ่ะเราไม่มีคำว่าสมมุตินะฮะมันจะถามว่าทำแล้วเห็นผลลัพธ์ทำแล้วเห็นผลลัพธ์หรือจะทำหรือไม่ทำแค่นั้นเองงั้นคำว่าสมมุติมันไม่มีชีวิตจริงมันทำให้เราต้องกลับมาย้อนดูตัวเองว่าเราจะสมมุติมันในใจได้ไหมถ้าสมมติในใจได้แล้วถ้าทำไปเป็นยังไงเราคิดภาพตามซิถ้ามันไม่เวิร์กหรือเราคิดมองไม่เห็นเราควรทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราชัวร์ที่สุดดีกว่าไหมแต่ว่าอันนี้คือสิ่งที่รู้สึกว่ามันดีมากๆเลยแล้วจากนึงคือตัวละครอ่ะพอมันมี4 นาทีอ่ะคำว่ากิมมิค4 นาทีจริงๆ4 นาทีไม่เฉลยแล้วว่า4 นาทีมันคืออะไร4 นาทีมันคืออะไรก็ไม่รู้แหละที่เขาคิดว่ามันอยู่ในสมองของคนเราแต่มันถูกเรียกออกมาด้วยเสียงของความรักแล้วเสียงความรักนั้นมันเรียกข้ามตัวได้เลยนะหมายความว่าอะไรหมายความว่าตอนที่หมอเดนเรียกของเกรซเนี่ยเรียกไทม์จากข้างในใจตัวเองนะแล้วไทม์ตื่นขึ้นมาไม่ได้ไปเรียกข้างหูนะเพราะตอนนั้นเกรซก็จะไม่รอดอยู่ใช่ไหมล่ะฮะไทม์ก็จะไม่รอดอยู่เขาจะเอาตรงไหนไปเรียกเกรซได้ถูกปะแต่เขาก็เรียกจากข้างหูอ่ะเรียกจากในความคิดได้จนมาถึงตัวของเกรซได้อ่ะแสดงว่าใจแล้ว4 นาทีมันคือพื้นที่ของจินตนาการอะไรแบบหนึ่งแหละที่เขาใส่ขึ้นมาเพื่อจะบอกว่าเวลาในห่วงหนึ่งมันทำให้คนเราได้เจอกันเวลาในห่วงหนึ่งมันทำให้คนเราได้เรียนรู้กันเพราะฉะนั้นความสำคัญของเวลาบางทีมันคือการเราแค่กลับไปตระหนักรู้ตัวเองอ่ะได้กลับไปทบทวนเรื่องในอดีตของเราอ่ะมันก็อาจจะเพียงพอแล้วก็ได้ว่าทำให้เรารู้ว่าใครรักเราใครดีกับเราใครคือคนที่อยู่ข้างเราบางทีมันอาจจะไม่มีเวลา4 นาทีแบบที่เหมือนในเรื่องอะเนาะที่คิดว่าเห็นอนาคตหรือกลับไปเห็นภาพ4 นาทีแต่4 นาทีนั้นมันเกิดขึ้นในสมองของเราจริงๆแล้วไม่เป็นการทบทวนเรื่องราวต่างๆและลองเปลี่ยนว่าถ้าฉันทำหรือไม่ทำในจุดแต่ละจุดมันเป็นยังไงแต่อย่าลืมว่าสิ่งนั้นเราสามารถคิดตั้งแต่ตอนนี้ได้เลยนะว่าถ้าเราย้อนกลับไปว่า2 ปีที่แล้วเราทำอะไรมาแล้วถ้าเราไม่ทำมันจะเป็นยังไงถ้าเราทำแบบนี้จะเป็นยังไงมันคิดได้นะแต่มันอยู่ที่ว่าเรามีเวลาเข้าไปคิดมันหรือเปล่ามีเวลาเข้าไปทบทวนมันหรือเปล่าตัวนั้นเองซึ่งเราสึกว่าตรงนี้คือสิ่งที่แบบว่ามันสำคัญมากๆและสุดท้ายประเด็นสุดท้ายที่อยากจะพูดคือเรื่องของไทม์เวลานะครับผมคือเวลาที่เขาถ่ายทอดมาเรารู้สึกว่ามันพูดถึงเวลาที่แบบเขาเชื่อดีกว่าคุณหมอแซมเขาเชื่อว่าเวลามันมีเรื่องของแบบมิติที่มันทับซ้อนกันแค่เราคิดมันก็เป็นอีกมิติหนึ่งแล้วหรือการที่เราเห็นเวลาก่อนคนอื่นในมุมมองของเราอ่ะมันอาจจะดีสักกว่าแต่เราทำไม่ได้เนาะในการที่เราจะขึ้นไปสู่มิติที่ตอนนี้เรามี4 มิติเนาะขึ้นไปสู่มิติที่5ที่เห็นเส้นเวลามันคงยังทำไม่ได้แต่ถ้าสมมติเราทำได้อะเราจะรู้ว่าหากวันพรุ่งนี้เราจะเป็นแบบเนี้ยเราคงไม่ทำหรอกในสิ่งนั้นเพื่อให้มันไม่เกิดสิ่งนั้นถูกปะเพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าเวลามิติที่5ในทฤษฎีของหมอแซมเขามีอยู่จริงนะว่าแบบมันมีคนที่เห็นมิติสูงกว่าแต่เราแค่ยังมีจิตไม่ถึงตรงนั้นที่จะเห็นสิ่งนั้นเองแต่4 นาทีมันเลยเป็นตัวแทนของการที่เราได้เห็นจิตตรงนั้นแล้วคือเรากลับไปทบทวนตัวเองและเราก็เปลี่ยนปัจจุบันแทนไปสู่อนาคตที่มันดีกว่านี้แม้เราจะมองไม่เห็นอนาคตก็ตามแต่เรารู้ว่าปัจจุบันเราทำได้ดีแค่ไหนนั้นเราว่าสำหรับเรารู้สึกว่าตรงนี้คือแบบ overall แล้วอะทำให้สิ่งเรื่องนี้มันสิ่งที่มันครบ
องค์ประกอบแล้วเป็นซีรีส์แบบสนุกแล้วก็เป็นซีรีส์น้ำดีเรื่องหนึ่งเลยที่ Beyond Cloud ผลิตออกมาเนาะทั้งผลงานต่างๆทุกอย่างมันเนี้ยไปหมดเลยนะครับผมนั่นแหละถ้าจะติคือติอย่างเดียวเลยมันเป็นการเล่าเรื่องที่ยากจนเกินไปที่จะดูเป็นตอนถ้ามันดูรวดเดียวมันจะเข้าใจทันทีเรื่องเนี้ยแต่พอมันดูแบบเป็นตอนแล้วมันงงแล้วมันพอทีมัน previous กลับไปตอน EP ก่อนมันนึกไม่ออกนะครับผมแล้วว่าตรงนี้คือสิ่งแบบว่าที่แบบอยากจะแบบคอมเพลนนิดนึงสำหรับโปรเจกต์ต่อๆไปของ Beyond Cloud เนี่ยนะว่าอาจจะต้องให้มันดูง่ายหรือจบในความรู้สึกในตอนแต่ละตอนให้มันมากกว่านี้หน่อยเขารู้สึกว่าเรารู้สึกว่ามันแบบมันไม่ได้แบบว่ามันไม่ได้เหมือนกับว่าเป็นแบบถูกวางมาแล้วแต่รู้สึกว่าให้มันรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่ามันไม่ยากจนเกินไปในฐานะคนดูและอย่างหนึ่งทำให้คนรู้สึกว่าอยากจะติดตามต่อถ้ามันยากเกินไปบางทีมันทำให้ดีดคนดูออกนะฮะอย่างนี้กว่าจะไปเรียกคนดูกลับมาว่าเธอมาดูให้ครบ8 ตอนเถอะมันสนุกมากเลยมันยากแล้วไงถูกปะอันนี้คือสิ่งที่แบบว่าอยากจะลองให้แบบปรับดูนิดนึงละกันนะฮะในอนาคตโอเคแต่พูดถึงว่าซีนมันสวยมากๆงานงานภาพงานอะไรโปรดักชั่นคือแบบกริปดีมากๆจริงๆโอเคตอนแรกตั้งเป้ามาเลยนะจริงๆตอนที่ดูซีรีส์ภาคตอนจบเลยตั้งเป้าเลยว่าตอนฉันจะเตรียมติแล้วฉันคิดว่ามันต้องมีให้ติแน่ๆเลยเพราะว่ามันต้องเล่าไม่รู้เรื่องมันต้องแบบดูไม่ออกมันต้องงงสุดท้ายคือจบดีเล่าดีทุกอย่างโอเคหมดเลยนะครับผมคือแบบเขาแบบสมูทมากๆอะไรเงี้ยพอเราใช้ EP 8มันเป็นตัวอันล็อกมันคืออันล็อกหมดเลยทีเดียวมันเข้าใจหมดเลยจริงๆก็จะมีบางอย่างเลยไม่เข้าใจเช่นอันนี้ไม่รู้นะต้องถามคุณหมอว่าปกติหมอที่เป็นหมอ resident อย่างเงี้ยหรือหมอแบบอย่างหมอไทม์อย่างเงี้ยเขามานั่งอายุรกรรมด้วยเหรอปกติอายุรกรรมมันให้พวกแบบหมอเราไม่จะให้หมอที่เป็นอายุรกรรมเลยหรือให้หมออินเทิร์นหรือเปล่าไม่แน่ใจใครรู้บอกทีนะครับไม่ค่อยรู้เรื่องวงการหมอเหมือนกันนะอยากมีแฟนเป็นหมอเหมือนกันเดี๋ยวขอไปศึกษาก่อน โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้กับซีรีส์นี้4 minutes นะครับผมเตรียมตัวทุกคนนะฮะใครยังไม่มีตั๋ว Untold Story เป็นอะไรที่คุณควรค่าแก่การไปดูพี่แฮมโคตรอยากไปดูเลยแต่พี่แฮมไปเดินทางต่างประเทศวันนั้นพอดีแบบอยากดูมากอยากรู้ว่าเขาจะเล่าอะไรเขาจะมีมุมไหนอีกนะครับผมแต่ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวพี่แฮมอาจจะหาโอกาสในการชวนหมอแซมมานั่งคุยกันดีกว่าว่าหมอแซมทำซีรีส์ออกมาเรื่องเนี้ยเอาเรื่องนี้แล้วกันนะว่าคุณมีความคิดยังไงเบสมาจากอะไรคิดมาจากอะไรทำไมถึงออกมาเป็นซีรีส์เรื่องนี้ได้โอเคก็ประมาณนี้ครับผมขอบคุณอีกครั้งฟ้าทุกคนนะครับผมติดตามช่อง ADS Channel ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นถึงจะจบเรื่องนี้ไปมีเรื่องอื่นที่ติดตามต่อนะครับผมอย่าเพิ่งทิ้งกันไปนะครับผมแล้วก็ใครยังไม่กดไลค์กดแชร์รีบกดส่วนที่สำคัญที่สุดใครไม่กด Subscribe ตีเลยนะครับผมนี่ดูมา8 ตอนไม่กด Subscribe นี่ตีเลยนะกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยอยากได้สัก 200,000 ซับภายในปีใหม่จะทำได้ไหมไม่รู้เหมือนกันฝากทุกคนด้วยละกันช่วยให้มันถึงฝันเป็นจริงหน่อยละกันนะครับผมโอเคขอบคุณอีกครั้งวันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย